หล่อมากน้องข้าวหอมลูกชายจั๊กบงกตร่วมขบวนขันหมากงานแต่งก้อยตูนน้องข้าวหอมลูกชายสุดที่รักของตั๊กบงกตร่วมแห่ขันหมากให้กับลุงตูนถือพานแหวนมั่นไปสู่ขอเจ้าสาวก้อยรัชวินหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมากๆและหล่อได้อีกเยอะเลยจ้าเป็นอีกหนึ่งทายาทหมื่นล้านคนดังที่ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆสำหรับน้องข้าวหอมชีวกิจเบญจรงคกุลลูกชายสุดที่รักของนักแสดงสาวคนเก่งตั๊กบงกตและเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่ตอนนี้อายุ7 ขวบกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้และเริ่มเห็นพัฒนาการความหล่อมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยนะจ๊ะล่าสุดหนุ่มน้อยน้องข้าวหอมได้ไปร่วมแห่ขบวนขันหมากงานแต่งก้อยตูนโดยรับหน้าที่สำคัญถือพานแหวนมั่นให้กับลุงตูนในฐานะหลานชายฝั่งตระกูลคงมาลัยของแม่ตั๊กบงกตจากบรรยากาศเป็นขันหมากที่สนุกและครื้นเครงมากน้องข้าวหอมเดินถือพานแหวนมั่นได้อย่างเต๋งอกตั้งใจถือได้มั่นคงมากๆทำหน้าที่ได้ดีไม่ขาดตกบกพร่องใดๆเลยนะคะและที่สำคัญออร่าความหล่อนั้นแผ่มาเต็มมากๆอีกด้วยบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆเป็นหนุ่มน้อยที่ยังหล่อได้อีกเยอะมากๆนะคะเนี่ย We'll be right back.